มาครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกหมอแปงนะครับน้ำตกหมอแปงอำเภอปายนะครับก็อยู่ในช่วงทางผ่านนะครับในการเดินทางไปแม่ฮ่องสอนก็เลยแวะพาพี่พาน้องมารับชมภาพบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาตินะครับนานทีปีหนนะครับนี่ก็ได้มาสักทีเราไปชมพร้อมๆกันครับน้ำตกหมอแปงครับหมอแปงไปครับว้าวครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับเข้ามาเที่ยวกันท่ามกลางธรรมชาตินะครับ